เคครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับโอ้โหดินเหนียวติดเต็มเลยครับโรตารี่คันนี้ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดู50กับ36ครับผมปั่นมันนาทิ้งครับเออก็ถ้าจะเอามันนาออกก็ไม่คุ้มครับก็เลยปั่นทิ้งไปเลยครับเตรียมหว่านข้าวด้วยซ้ำครับที่ประมาณ2 ไร่ครับผมได้เลยเว้ยฮะไก่นาไก่นาหน่อยมาลุ้นกันครับติดโครงนี่ถมลึกมากนะครับเป็นเมตรครับผมแต่2 ปีที่แล้วครับปีที่แล้วก็ทำแห้งครับฮะใช่เอาปั่นขวางเลยลูกพี่นู่นครับอาจารย์จัดทางนู้นครับเป๋ไปเป๋มาครับอุดตลุดเลยครับ36ตัวเรงครับผมอ่ะก็ไม่น่าจมครับผมห่วยไปทางไหนเนี่ยหน่อยหน่อยอ๋อ36 ไร่50นะครับเอาเกาหัวก่อนโอ้โง่เจ๋อเดี๋ยววิ่งตามเลยครับเอาอย่างไรเนี่ย
เอาคือว่าจังกันมันไปไม่ตรงร่องครับก็ปั่นแล้วก็หวานข้าวตามเลยครับเดี๋ยวจะปั่นน่าจะ2 รอบครับผมโอ้ย36นี่แรงที่สุดในทีมงานครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะสติ๊กเกอร์หรือเปล่าเอารอดไหมไม่เหลืองครับ ไม่รอดครับเฮ้ยเดี๋ยวติดอีกคันนะเว้ยเว้ยโมเนสันฮะนี่700เดี๋ยวจมอีกคันเด้อเดี๋ยวดันถอยหลังดูก่อนครับไม่ได้ครับเดี๋ยวติดอีกคันเด้อได้ครับการโค้งแรงกว่าอยู่แล้ว750ครับเอาจานจัดไปไหมจานจัดมาได้ครับเมื่อก่อนนี่ฝั่งนี้นี่จะต่ำกว่านะครับนี่ก็ดันเตลิดครับผมฝั่งที่ต่ำกว่านี่จะสูงกว่าเลยครับนี่ครับฝั่งข้างบนนี่น้ำขังครับแต่ข้างล่างก็แห้งครับผมอ้าว36ดันกลบเป็นเมตรนะครับมุมนั้นน่ะคือลึกมากครับ
ลุ้นกันครับว่าจะเจอหลุมพรางหรือเปล่าครับตรงนี้ลุ้นกันครับ36จะรอดไหมรอดครับรอดครับ ยอดเลยเว้ยเอาแม่เกือบอีกแล้วครับมันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ3 เดือนนะครับเอาวันนี้ก็จะย้อนแสงนิดหนึ่งครับเอาส่งแล้วครับโอ้โหดูควันครับแรงไม่แรงดูที่ควันครับผมเดี๋ยวจะมาไล่50อาจารย์จอดแล้วใช้เวลาก็ไม่นานครับวันนี้ก็มีงานแค่8 ไร่ครับผมก็ให้ทีมงานมาลงครับถ้ามาหลายคันก็มันได้ครับแต่มันได้น้อยครับผมก็เลยให้ทีมงานมาลงนะแค่2 คันครับส่งหายรอบ750ครับผมโอ้เกือบอยู่ครับเอาอย่างไร
แรงจัดอันนี้ก็10 ปีครับผมเปลี่ยนยางหลังเป็นที่เรียบร้อยครับคันนี้เป็น L47 นะครับไม่ใช่ L36 นะครับแต่ผมก็เรียกไปงั้นเลยพอดีเขาติดสติ๊กเกอร์ L36 นะเอาอยู่ เออเอาทางนู้นอย่าเพิ่งติดเด้อลูกพี่ ไม่ถึงเด้อนี่ครับไอคนติดไม่เท่าไหร่ครับไอคนจะมาดึงนี่แหละไอคนจะมาดึงนี่เครียดกว่าไอคนที่จะติดดีนะครับเพราะว่าถ้าจมทั้งสองก็นะครับต้องมีคันที่3ครับคือถามว่าวินอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับได้ครับแต่มันต้องหาไม้ครับผมถ้าอยู่ตามโคกตามเขานี่พอหาไม้ได้ครับนะทางโค้งไม่มีจมหรอกแบบนี้นี่ ก็ถือว่าโชคดีครับที่ไม่หล่มมากครับผมเพราะว่าตามสภาพผมก็เคยมาดันกลบนะครับมาช่วยทหารจานดันกลบอยู่ครับตรงนี้นี่ผมเป็นเมตรครับแล้วแล้วนี่ครับเกาะกับแขนลากนะครับถ้าดึงเบาๆก็เกาะกับแขนลากได้ครับแต่ว่าถ้าดึงหนักๆก็พยายามจะเกาะกับแขนลากแล้วกันครับเพราะว่าอาจจะเกิดการเสียหายแล้วนาเล้งบายครับก็ถอดเวทหมดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่สำคัญครับเวทเอาโอเคครับดู36ครับอยู่ไหมอีกรอบผมว่าอยู่ครับโอเคครับคลิปนี้ก็บายบายแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเอาไหวไหมน่าจะไหวครับมันติดท้องครับยาวมากครับ
ฝนแล้วครับโอเคครับบ๊ายบายกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ